ที่นี่ก็พอใช้ได้บ่ต่างกับอาหารลาวทั่วไปมีวิวงามกับฝูงม่วงที่คนท้องถิ่นปล่อยให้หากินตามธรรมชาติในที่สุดเขาก็มาถึงตาดคูเปิดใหม่ที่หลายคนอยากไปให้เห็นบรรยากาศดีหลายอย่าลุมตัดคูลงไปบ่ฮอด200 เมตรเอามาพอครัวแห่งนี้กับวิวงามๆและเงียบสงบซึ่งเราก็บ่รู้ว่าครัวแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์หยังแท้แต่วิวงามๆของครัวแห่งนี้ก็เฮ็ดให้กล้องของเขาได้ใช้งานอย่างหนักเกือบ100 กิโลเมตรของการเดินทางถือว่าคุ้มค่าสำหรับทริปนี้